น้อยกัดครับตัวน้อยกัดครับผมได้วัดปฏิดโลกถึงมั้ยบ่กัดตัวมือถือตัดแล้วรถทับชิดโตเลยโอ้ไอ้ดีขนาดวะโอ้ใหญ่ครับตัวนี้เต็มคำครับผมโตที่สองของจุดเดิมครับจุดเดิมตำแหน่งเดิมที่ได้ไปตะกี้ครับผมหันมาทางเหนือย้อนแสงอันนี้แสงมันย้อนเอาอะที่วางใดครับบทสีบานมันกับสีบานย่ำแรงนี่แหละครับโอ้ยอ้วนตับเลยครับตัวนี้จะเกือบโลครับ8-9 ขีดนี่แหละใหญ่อยู่ครับนี่โอ้ตัวเก่าครับเหงื่อหยดยางของแก่คันครับนิวหยดยาง2020ตัวนี้3 ตัวแล้วครับตัวเดียวใส่ตัวเดียวเบิดมือครับเดี๋ยวตามมือครับว่าสิได้อีกจักตัวเบิ่งกันยาวๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อเป้ง